사와디캅. 네, 반갑습니다. ยินดีที่ได้พบกับทุกท่านครับ 저는 이 태국에 오면 항상 기분이 좋습니다. ทุกครั้งที่มาประเทศไทยรู้สึกดีมากๆเลยครับ 우리 가족들도 다 이 태국을 좋아합니다. ครอบครัวของผมเองก็รักประเทศไทยมาก 제가 30년 전에 이 태국에 와서 제가 젊음을 이렇게 불태웠던 적이 있습니다. ๆ เมื่อ 30 ปีก่อนครับผมเคยได้มาใช้ชีวิตในช่วงวัยรุ่นที่ประเทศไทย 제 둘째 딸은 이 태국에서 태어났어요. ลูกคนที่สองของผมเนี่ยเกิดที่ประเทศไทย 그래서 저는 태국에 올 때마다 비행기에서 딱 내리면서 그 태국 냄새가 제 고향에 온 것 같아요. เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมเนี่ยเดินทางมาถึงประเทศไทยทันทีที่ลงจากเครื่องบินผมจะได้กลิ่นอายเหมือนกลิ่นอายบ้านเกิดครับ 그래서 제가 알고 있는 정보를 여러분한테 마음껏 드려가지고 태국에 있는 분들이 정말 부자로 재밌게 살았으면 좋겠어요. ดังนั้นผมก็เลยอยากจะมอบข้อมูลทั้งหมดที่ผมมีให้ทุกคนแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยกลายเป็นคนรวยให้ได้ครับ 사실은 애터미는 어렵지 않기 때문에 여러분이 이 사업만 즐길 수 있다면 여러분들은 다 성공할 수 있어요. ที่จริงแล้วธุรกิจอะโทมี่เนี่ยไม่ใช่ธุรกิจที่ยากเลยครับแค่ทุกคนสนุกกับมันได้เราก็สามารถประสบความสำเร็จได้แล้ว 아까 여러분들이 그 애터미 펀에서처럼 너무 이 태국 분들은 이 유쾌하거든요. อย่างที่เราเพิ่งเล่นเกมไปเมื่อกี้ในอะโทมี่ฟันคนไทยเนี่ยชอบความสนุกสนานกันอยู่แล้วครับ 그래서 여러분들이 그 애터미 펀을 즐기는 걸 보고 아 애터미만 제대로 알면 여러분들은 다 성공했구나 이런 생각이 들었어요. ผมพอเห็นทุกคนเนี่ยสนุกกับการเล่นเกมเมื่อกี้แล้วผมก็คิดว่าถ้าทุกคนสนุกไปกับการทำธุรกิจอะโทมี่เหมือนเมื่อกี้เนี่ยก็คงจะประสบความสำเร็จกันทั้งหมดแน่ๆเลย 성공하고 싶은가요? อยากประสบความสำเร็จไหมครับ 그러면 정확히 알아야 돼요. ถ้าอย่างนั้นเราต้องรู้ข้อมูลให้ชัดเจนก่อน 그런데 애터미를 누구로부터 듣느냐에 따라서 굉장히 다른 정보가 돼요. แต่ว่าธุรกิจอะโทมี่เนี่ยข้อมูลมันจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าเราฟังมันกับใครครับ 여러분들은 오늘 이 자리에 있는 건 엄청 운이 좋으신 거예요. การที่ทุกคนได้มานั่งอยู่ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆนะครับ 여러분은 오늘 애터미 정보를 애터미 제품 메스티지 제품에 대한 설명이나 애터미 비전을 애터미 CEO로부터 듣는 거예요. วันนี้ที่ทุกคนได้เข้ามานั่งฟังข้อมูลในห้องนี้เนี่ยทุกคนได้ฟังวิสัยทัศน์ได้ฟังสินค้าแมททีดจากท่านประธานของอะโทมี่โดยตรงเลยครับ 그죠? ใช่ไหมครับ 직접 듣는 거예요. เราได้ฟังแบบตัวเองด้วยตัวเองเลย 라이브로. แล้วก็แบบสดๆด้วย 그리고 저도 굉장히 빨리 성공한 사람 중에 하나거든요. และตัวผมเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ประสบความสำเร็จได้รวดเร็วครับ 근데 저로부터 여러분들은 사업 진행 방법을 라이브로 듣는 거예요. แล้วผมเนี่ยก็เคยได้ฟังวิธีการทำธุรกิจแบบสดๆมาก่อนเหมือนกัน 여러분들 걸로 만드는 거는 여러분들 몫이에요. ซึ่งการที่จะทุกคนเนี่ยทำให้มันกลายเป็นของตัวเองได้ขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วครับ 한번 집중해서 들어보시겠습니까? ทุกคนอยากจะลองตั้งใจฟังดูไหมครับ 부자 되고 싶으세요? อยากเป็นคนรวยไหมครับ 부자 되고 싶으면 부자 되는 사람한테 물어보면 10명 중에 9명은 첫 번째가 운이 좋았다고 그래요. เวลาเราอยากเป็นคนรวยแล้วเราไปถามคนรวยว่าทำยังไงให้รวย ถ้า9 ใน 10 คนเนี่ยจะตอบเลยว่าเราต้องมีโชคดีก่อน 오늘 여러분은 운이 좋으신 겁니다. และวันนี้ทุกคนถือว่าเป็นคนที่โชคดีแล้วครับ 믿으십니까? เชื่อไหมครับ 이 애터미는 정말 평범한 사람이 엄청난 비범한 성공을 하는 도구예요. อะโทมี่ครับเป็นเครื่องมือที่ทำให้คนธรรมดาทั่วไปสามารถกลายเป็นคนสำเร็จที่พิเศษได้ 제가 그 증거예요. ผมคือตัวอย่างนั้นคือหลักฐานนั้นครับ 저는 건설회사도 다녔고 사업도 했지만 그냥 평범한 이런 네트워크를 통해서 성공한 경험이 한 번도 없는 사람이에요. ตัวผมเองถึงแม้ว่าจะเคยทำธุรกิจก่อสร้างหรืออะไรมาก็ตามแต่ผมเองก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในธุรกิจนี้แล้วก็มาสำเร็จที่นี่ได้ครับ 근데 제가 애터미 한 지 13년 만에 결국에는 연봉 4억이 넘어가는 크라운 클럽이고 전 세계를 돌아다니면서 애터미를 전하는 사람이 됐어요. ผมทำอะโทมี่มา 13 ปีแล้วได้กลายมาเป็นคนที่อยู่ใน Cloud Leader ครับที่มีรายได้ 12 ล้านบาทต่อปีแล้วได้เดินทางไปทั่วโลกครับ 저는 이미 패시브 인컴을 통해서 자유인이 됐어요. ตอนนี้ผมได้กลายเป็นบุคคลที่มีอิสรภาพครับผ่าน Passive Income ตรงนี้ 저는 계획을 내년에
임페리얼을 가려고 계획을 세워요. เป้าหมายของผมตั้งไว้ว่าปีหน้าผมจะขึ้นเป็น Imperial ให้ได้ครับ 자 보세요. 저같이 평범한 사람이 매달 10만 불씩 받고 내가 하기 싫은 일 안 하고 하고 싶은 일만 하는 그런 부자가 되는 일이라고. ดูสิครับ แม้แต่ผมที่เป็นคนธรรมดา แต่ก็สามารถหาเงินได้เดือนละ1 ล้านบาททุกๆ เดือนแล้วกลายเป็นคนที่มีอิสรภาพทางการเงินแบบนี้ 부러우시죠? อิจฉาใช่ไหมครับ 여러분도 될 수 있다고. ทุกคนก็สามารถเป็นแบบนี้ได้ครับ 여러분이 비현실적으로 생각할지 모르지만 저는 그걸 본 사람이에요. 그러니까 여러분은 제 말을 믿어야 돼요. ทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเพ้อฝัน แต่ผมเป็นคนที่สัมผัสแล้วก็เห็นมันจริงๆ ทุกคนต้องเชื่อผมครับ 왜냐하면 저는 대기업에도 있었고 사업도 했지만 제가 받는 이 소득이 제가 어떤 노력을 했는지 제가 이미 저는 알아요. เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยทั้งเป็นเจ้าของธุรกิจเอง แล้วก็เคยทำงานในบริษัท ผมเลยรู้ว่ารายได้ที่เคยเข้ามาเนี่ยมันมาจากไหนบ้าง 그러니까 저의 이 애터미의 성공이 나의 능력이 아니라는 걸 제가 안다고. ผมก็เลยรู้ว่าความสำเร็จในไอโทมี่เนี่ยมันไม่ได้มาจากความสามารถส่วนตัวของผมเลย 단지 저는 도구만 바꿨을 뿐이에요. ตัวผมเนี่ยแค่เปลี่ยนเครื่องมือที่ใช้หาเงินก็เท่านั้นเอง 그렇기 때문에 여러분도 된다는 거예요. เพราะแบบนั้นทุกคนเองก็สามารถเป็นเหมือนผมได้ 믿으십니까? ทุกคนเชื่อไหมครับ 안 믿어지는 것 같아 보니까. ดูแล้วเหมือนจะยังไม่เชื่อนะครับ 근데 믿으려고 노력을 하셔야 돼요. แต่ว่าทุกคนต้องพยายามที่จะเชื่อมันให้ได้ครับ 이 애터미는 현실적인 비즈니스가 아니에요. เพราะว่าอะโทมี่เนี่ยไม่ใช่ธุรกิจที่อยู่กับความเป็นจริง 여러분들의 인생을 살면서 매달 10만 불씩 벌 생각을 해본 적이 있나요? ทุกคนเคยลองคิดไหมครับว่าใช้ชีวิตไปแล้วได้เงินทุกเดือนเดือนละ1 ล้านบาทเคยคิดไหมครับ 그런 게 없었으니까 나는 그런 생각을 해본 적이 없는 거예요. เพราะว่ามันไม่เคยมีธุรกิจไหนที่ทำมาได้มาก่อน เราไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะมี 근데 애터미가 선물처럼 우리한테 온 거예요. แต่อะโทมี่เข้ามาหาเราเหมือนกับของขวัญชิ้นหนึ่งครับ 그래서 비현실적인 게 때문에 사람들이 잘 안 믿는 거예요. แล้วพอมันไม่ได้อยู่บนหลักความจริงเท่าไหร่คนก็เลยไม่ค่อยเชื่อกัน 그러나 이 자리에 오신 분은 그나마 조금 어떻게 한번 믿어볼까 그리고 오신 거예요 지금. แต่ผมคิดว่าคนที่ตัดสินใจมาในวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่เริ่มคิดว่าลองเชื่อดูสักหน่อยดีไหมนะ 그런데 여러분이 애터미를 공부하다 보면 어느 순간 그 믿어지는 날이 있을 거예요. แต่ถ้าเราศึกษาเรื่องอะโทมี่ไปเรื่อยๆแล้วสักวันหนึ่งครับมันจะมีวันที่เราเชื่อมันอย่างเต็มใจ 그러면 이 일이 너무너무 재밌어지고 여러분들은 누군가한테 애터미를 전하고 싶어서 너무 어떻게 보면은 잠을 빨리 깨우고 싶을 거예요. แล้วทุกคนเนี่ยก็จะเริ่มสนุกกับการทำธุรกิจ แล้วก็เริ่มอยากบอกต่อให้กับคนให้ได้รู้จักเยอะๆจนเราเนี่ยแทบจะไม่อยากนอนและอยากจะตื่นให้เร็วที่สุดเลยครับ 자, 애터미는 여러분들이 알고 있는 그저 그런 회사가 아니에요. อะโทมี่เนี่ยไม่ใช่ธุรกิจหรือบริษัทที่ทุกคนรู้จักทั่วไปนะครับ 애터미 회장님이 애터미가 네트워크 마케팅의 전 세계 역사를 새로 쓴다고 그래요. ท่านประธานบอกว่าอะโทมี่เนี่ยจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของ Network Marketing ทั่วโลกครับ 근데 저는 개인적으로 유통의 역사가 새로 쓰인다고 생각하는 사람이에요. และผมเนี่ยก็เป็นคนที่เชื่อแบบนั้นเหมือนกันว่าเราจะเป็นคนเปลี่ยนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ไม่ใช่แค่ธุรกิจนี้แต่เป็นการขนส่งแบบขยายกระจายรายสินค้า 거대한 기업 자금을 가지고 있는 기업들이 자기 제품을 생산해 가지고 어마어마하게 광고를 통해서 굉장히 비싼 제품을 여러분들한테 그동안 팔았어요. ที่ผ่านมาครับพวกธุรกิจใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยเขาผลิตสินค้าขึ้นเอามาโปรโมทให้เราเอามาขายเราแล้วก็ขายในสินค้าราคาแพง 여러분들은 계속 그 방송을 들으면서 가스라이팅 돼 있는 거예요. 세뇌가 돼 있는 거예요. ทุกครั้งที่เราฟังการโฆษณาเหล่านั้นจากบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมันเหมือนเราโดนล้างสมองไปครับ 제품이 비싸면 좋은 거야. โดนล้างสมองว่าของเนี่ยถ้ามันดีมันจะต้องแพง 백화점 가서 사면 너희들은 최고 좋은 제품을 쓸 수 있어. เชื่อว่าถ้าเราไปที่ห้างสรรพสินค้าเราจะได้ใช้สินค้าที่ดีที่สุด 대기업 물건을 쓰면 안전한 거야. 이렇게. แล้วก็ทำให้เราเชื่อว่าถ้าเราใช้สินค้าของบริษัทที่มันเป็นยักษ์ใหญ่เนี่ยมันจะเป็นปลอดภัย 여기도 그렇게 생각하는 분 대부분 많죠. ที่นี่ก็มีคนที่เชื่อแบบนั้นเยอะใช่ไหมครับ 근데 애터미가 그걸 아니라고 하는 거예요. แต่ว่าโทมี่บอกทุกคนว่ามันไม่ใช่แบบนั้น 애터미가 멤버를 엄청 만들어서 공동구매를 통해서 소비자들이 좋은 물건을 싸게 쓰고 거기서 만들어지는 수익을 광고비로 나누겠다는 거예요.
ที่อะโทมี่บอกว่าเราเนี่ยอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะ แล้วเราขายสินค้าที่คุณภาพดีราคาย่อมเยาให้กับลูกค้า แล้วเอากำไรเหล่านั้นเนี่ยมาแบ่งปันให้กับลูกค้าอีกครับ 그래서 수많은 사람들이 소비를 하고 그 소비를 하는 사람들이 서로 정보를 나누면서 여러분들이 부자가 되는 소비가 소득이 되는 일을 지금 여러분들한테 믿으라고 하는 거예요. แล้วเราก็กำลังบอกให้ทุกคนเชื่อในสิ่งที่เราให้ทุกคนเข้ามาบริโภคใช้จ่ายตรงนี้ แล้วแบ่งปันข้อมูลต่างๆ จนทำให้ทุกคนเนี่ยกลับกลายมาเป็นคนรวยอีกรอบหนึ่งได้ครับ 세상의 모든 부가 이제는 플랫폼 쪽으로 다 빨려 들어가고 플랫폼을 가진 사람이 전 세계 부를 다 장악하고 있어요. ตอนนี้ครับโลกกำลังเปลี่ยนไปในยุคที่การเงินเศรษฐกิจต่างๆ มันจะไหลเข้าสู่แพลตฟอร์มทั้งหมดครับ 그런데 우리가 그 플랫폼을 했으면 좋겠는데 그거는 자금이나 능력이나 어떻게 보면 기술이 없으면 거의 불가능한 거였어요. ตัวเราเองเนี่ยก็อยากจะมีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองอยากจะทำแพลตฟอร์ม แต่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าเราไม่มีเงินทุนครับ 근데 애터미가 네트워크 마케팅과 플랫폼을 절묘하게 결합해서 지금 개인들한테 개인 플랫폼을 하나씩 할 수 있는 기회를 부자가 될 수 있는 기회를 지금 제공하는 거예요. แต่ว่าที่อะโทมี่เนี่ยได้รวมธุรกิจแพลตฟอร์มเนี่ยเข้าด้วยกันกับสิ่งที่พูดไปเมื่อกี้ทำให้เราทุกคนสามารถมีแพลตฟอร์มส่วนตัวของเราได้ครับ 여러분들은 지금의 세상이 모든 플랫폼에서 여러분은 돈을 쓸 수밖에 없고 그걸 여러분이 오지 말라고 해도 오지 않는 게 아니에요. ธุรกิจแพลตฟอร์มที่อื่นทั่วไปเนี่ยเขามีแต่จะชักชวนให้ทุกคนใช้เงินถูกไหมครับ 그리고 여러분이 그 플랫폼 회사에 가서 플랫폼 노동자가 될 수도 있어요. พอเราเข้าไปในนั้นเนี่ยเราอาจจะกลายเป็นแรงงานของแพลตฟอร์มอื่นๆได้ 그런데 지금 여러분이 만난 이 애터미는 여러분이 각각의 플랫폼의 창업자가 될 수 있는 일생일대의 기회를 만난 거예요. แต่ตอนนี้พอทุกคนเข้ามาในอะโทมี่ทุกคนได้พบโอกาสที่จะกลายเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มได้ครับ 그래서 여러분들은 부자 될 수 있는 기회가 지금 눈앞에 있는 거고 저는 여러분한테 그거를 이룬 사람으로서 여러분들한테 이 정보를 드리는 거예요. ดังนั้นตอนนี้ทุกคนได้มาเห็นโอกาสของการเป็นคนรวยที่อยู่ตรงหน้าทุกคนแล้ว แล้วผมจะมามอบข้อมูลเหล่านั้นให้กับทุกคนครับ 자, 여러분이 아까 여러 마케팅이나 회사 소개를 통해서 애터미를 들었지만 애터미는 완벽한 글로벌 비즈니스예요. เมื่อกี้ทุกคนก็ได้ฟังแผนการตลาดแล้วก็แนะนำบริษัทไปแล้วใช่ไหมครับอะโทมี่คือธุรกิจเน็ตเวิร์กที่เป็นระดับโลกอย่างจริงใจครับ 이 방콕에서 시작한 이 애터미 비즈니스가 한국, 미국, 중국으로 다 전 세계가 하나로 연결되는 완벽한 글로벌 비즈니스예요. ของเราเป็นธุรกิจแบบ global ที่ดาวน์ไลน์ของทุกคนที่เริ่มจากที่กรุงเทพเนี่ยสามารถขยายไปสู่เกาหลีอเมริกาจีนและทั่วโลกได้ครับ 전 세계 지금 27개 해외 법인을 갖고 있고 지금은 앞으로 전 세계의 글로벌 탑 10에 들어있는 회사예요. ตอนนี้เนี่ยเรามีสาขาทั้งหมด 27 สาขาและในอนาคตเราจะขึ้นเป็นอันดับ 10 ติดอันดับ 10 นะครับในทั่วโลก 자, 그리고 이 애터미가 모두 다 성공할 수밖에 없는 이유를 오늘 간단히 설명하고 그리고 사업 진행 방법을 여러분과 나누겠습니다. และวันนี้ครับผมจะมาแชร์ว่าเหตุผลอะไรที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จในอะโทมี่แบบเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็จะแนะนำวิธีการทำธุรกิจนะครับ 자, 애터미가 우리 일반인들이 플랫폼을 가지고 돈을 벌 수 있는 기업으로 성장하는 모두 다 성공할 수 있는 마케팅이 완성된 이유가 절대 품질, 절대 가격 때문에 재구매가 일어나는 거예요. การที่ธุรกิจอะโทมี่เนี่ยเป็นธุรกิจที่ไม่ว่าใครก็เข้ามาคนธรรมดาสามารถเข้ามาสำเร็จที่นี่ได้ ก็เป็นเพราะว่าเรามี absolute quality absolute price ก็เลยทำให้เกิดการซื้อซ้ำแบบอัตโนมัติครับ 그래서 그게 현실적으로 진입비 월간 유지 같은 조건이 없이 마케팅이 가능해졌기 때문에 결국에는 무한 단계로 내려가면서 모든 사람들이 비즈니스를 통해 성공할 수 있는 마케팅이 완성이 된 거예요. และแผนการตลาดของเราเป็นแผนการตลาดที่ไม่มีค่าสมัครไม่มีค่าแลกเข้าและรักษายอดรายเดือน มันก็เลยส่งผลให้เราเนี่ยสามารถต่อคนลงไปได้แบบไม่จำกัดชั้นลึกครับ 자, 그런데 전 세계에 그 두 줄을 무한대로 하는 회사들이 굉장히 많은데 여러분들이 진입비 월간 유지가 없는 이 회사가 찾아보면 지금 현재까지는 애터미 하나밖에 없어요. แล้วก็ธุรกิจที่ให้ทำแบบระบบ binary 2 สายเนี่ยมีอยู่ทั่วโลกเยอะมากๆครับแต่ถ้าเราลองหาบริษัทที่ไม่มีค่าสมัครไม่มีค่ารักษายอดเนี่ยตอนนี้ไม่มีที่ไหนเลยนอกจากอะโทมี่ที่เดียวครับ 그래서 실질적으로
무한 단계로 내려가서 그 모든 사람들이 성공할 수 있는 이 마케팅이 실질적으로 지금 현재 애터미만 가능한 거예요. นั่นหมายความว่าตอนนี้มีแค่ Atomy ที่เดียวครับที่เรามีแผนการตลาดที่อยู่บนความเป็นจริงที่สามารถลงไปได้แบบไม่จำกัดชั้นลึกทำให้ทุกคนสามารถสำเร็จได้ 앞으로는 애터미를 카피해서 그런 회사가 나올 수도 있지만 현재까지는 แน่นอนว่าในอนาคตอาจจะมีบริษัทอื่นที่มาก๊อปปี้แผนการตลาดเราไปได้ แต่จนถึงปัจจุบันนี้มีแค่เราที่เดียวครับ 근데 왜 애터미만 아무 조건 없이 두 줄 바이너리를 무한대로 할 수 있을까요? แต่ว่าทำไมมีแค่ที่ Atomy ล่ะครับที่เราสามารถทำ binary 2 สายโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย 궁금하지 않으세요? ทุกคนไม่อยากรู้เหรอครับ 어떤 분이 그렇게 얘기했더니 회장님이 착해서래요. มีบางคนพูดว่าก็เพราะว่าท่านประธานเป็นคนดี 회장님이 착한 건 맞아요. แน่นอนครับท่านประธานเป็นคนดีจริง 근데 저는 다른 이유에서 찾아요. ๆ แต่ผมเนี่ยหาเหตุผลอื่นเจอครับ 오늘 여러분 그래서 운이 좋은 거예요. ผมเลยบอกทุกคนนะครับว่าวันนี้ทุกคนโชคดี 저는 해모임에서 찾았어요. ผมเจอเหตุผลนั้นที่เฮโมฮิมครับ 자, 여러분들이 아까 대표이사가 설명하는 해모임을 정확히 들었어요. เมื่อกี้ทุกคนได้ฟังท่านประธานบรรยายเฮโมฮิมไปแล้ว 결국에는 이 해모임이 우리 대한민국 정부 연구기관에서 만든 해모임이 엄청난 연구비를 들인 해모임이 애터미로 연구 독점으로 들어오는 거 그게 출발이에요. จุดเริ่มต้นมันคือตอนที่ Atomy เฮโมฮิมเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในบริษัท Atomy เฮโมฮิมที่ผ่านการวิจัยจากระดับชาติมาเนี่ยครับ 그게 모든 사람들이 성공할 수 있는 미라클의 시작이에요. มันคือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ที่ทำให้ทุกคนสำเร็จได้ครับ 엄청나게 비싸게 팔던 MO임이 애터미로 들어오면서 저렴하게 판매되면서 초기에 소비자를 모을 수 있었던 거예요. การที่เฮโมฮิมที่เคยแพงมากๆเข้ามาอยู่ใน Atomy แล้วมันกลายเป็นสินค้าราคาย่อมเยาที่ใครก็จับต้องได้ มันเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของคนหลายคนครับ 다른 회사들은 그런 코어 제품이 없기 때문에 아무 조건 없이 절대 마케팅을 시작을 못 하는 거예요. ที่บริษัทอื่นเนี่ยเขาไม่มีผลิตภัณฑ์หลักๆแบบนั้นอยู่เขาก็เลยไม่สามารถวางแผนการตลาดที่ไม่มีเงื่อนไขแบบเราได้ 그 해모임을 가지고 그렇게 저렴하게 파는데도 불구하고 1번부터 1000번까지 회원을 만드는데 1년도 더 걸렸어요. การที่จะเอาเฮโมฮิมมาขายในราคาที่ถูกขนาดนี้แล้วมีรหัสสมาชิกตั้งแต่เบอร์1จนถึงเบอร์ 1,000 เนี่ยใช้เวลาแค่1 ปีเท่านั้นครับ 그런데 그 해모임을 시작으로 지금 1,500만 명의 회원을 만든 거예요. ตอนนี้เราเริ่มจาก Atomy เฮโมฮิมจนมีลูกค้าสมาชิกทั่วโลก15 ล้านคนครับ 그래서 일반 플랫폼과 경쟁하는 플랫폼이 돼버린 거예요. กลายเป็นว่าเรากลายเป็นแพลตฟอร์มธุรกิจแพลตฟอร์มที่กลายเป็นทั่วไปแล้วที่ทุกคนจับต้องได้ 광고하지 않고 1,500만 명을 모을 수 있었던 거예요. การที่เรารวมสมาชิกทั่วโลกได้มากมายขนาดนี้เนี่ยเราไม่ได้มีการโฆษณาอะไรเลยครับ 해모임 같은 제품을 못 만난 어떤 회사는 절대 이론을 가지고 그걸 만들 수가 없어요. บริษัทที่ไม่ได้เจอกับเฮโมฮิมเนี่ยไม่มีทางจะขึ้นไปเหมือนบริษัทเราได้ครับ 그러니까 여러분들은 아무 조건이 없어서 무한단계로 내려가서 나보다 나은 사람이 나올 때까지 포기하지 않으면 무조건 성공하는 이 애터미 마케팅이 들리는 순간 왜 그런지를 이해하면 떨려야 되신다고. ดังนั้นพอทุกคนได้ฟังแล้วว่าแผนการตลาดของเราเนี่ยทำไมมันถึงทำให้คนทั่วไปสามารถสำเร็จได้ ก็เพราะว่าเราไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยทำให้มันลงแบบไปแบบไม่จำกัดชั้นลึกได้พอทุกคนได้ยินคำนั้นแล้วทุกคนจะต้องเริ่มรู้สึกตัวสั่นครับ 와, 애터미를 만나서 내가 그 이유를 알았기 때문에 내가 무조건 이제 10만 불씩 버는 임페리얼 될 수 있겠구나. พอทุกคนรู้แล้วรู้เหตุผลแล้วตัวสั่นแล้วเนี่ยเราก็เริ่มรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเราเองก็กลายเป็นอิมพีเรียลที่หาเงินได้เดือนละ1 ล้านเหมือนกัน 내가 아는 많은 사람들한테 이 좋은 정보를 알려줘야 되겠구나. เราจะต้องไปบอกข้อมูลดีๆแบบนี้ให้กับคนอื่นหลายๆคนเหมือนกัน 이런 떨림이 있으셔야 된다고. เราจะต้องมีความใจเต้นแบบนั้นครับ 떨림이 있는 분. คนใครใจเต้นบ้างครับ 그 정도 떨어가지고는 안 돼. 푹 떨어야 돼. 푸르르. เต้นแค่นั้นไม่พอครับต้องเต้นจนตัวสั่นเลยครับ 막 임페리얼이 되고 될 그 상상을 통해서 와, 내가 어떻게 이 좋은 일을 하고 그동안 살았는지 어떻게 내가 이 애터미를 이해했지?
이런 느낌이 있어야 된다고. เราจะต้องมีความรู้สึกว่าพอเราได้เป็น Imperial แล้วหาเงินได้เดือนละ3 ล้านแล้วเราต้องย้อนกลับไปเลย flat back เลยว่าที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตมายังไงนะถึงมีโอกาสได้มาเจอ Atomy แบบนี้ 근데 이거는 한두 번 들어가지고는 여러분이 다 이해가 안 돼요. แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ฟังแค่ครั้ง2 ครั้งแล้วจะเข้าใจกันได้ทุกคนครับ 그래 여러분들이 이런 자리에 절대 빠지고 오다 보면 어느 순간 여러분들이 그 느낌이 올 때가 있어요. ดังนั้นถ้าทุกคนเข้างานสัมมนาแบบไม่ขาดเนี่ยสักวันหนึ่งมันจะมีวันที่เราเริ่มรู้สึกครับ 그런데 이런 자리, 이런 세미나 이런 거를 다른 네트워크는 리더들이 하는데 이건 회사가 다 해주니까 그냥 와서 제품 쓰고 계속 이 자리에 앉으면서 배우면 언젠가는 그런 떨리는 날이 생긴다고. แล้วก็ธุรกิจเรานะคะเป็นธุรกิจเดียวที่จัดงานสัมมนาให้ลูกค้าเองถ้าเป็นบริษัทอื่นเนี่ยลูกค้าจะต้องไปจัดงานสัมมนางานประชุมแบบนี้เองทั้งหมดซึ่งเราทำแค่เอาตัวเข้ามานั่งในนี้ฟังทุกวันไม่ขาดจนถึงวันที่เราเนี่ยเริ่มรู้สึกใจเต้นครับ 그래가지고 딱 어느 날 필링이 오는 날 그때부터는 미친 듯이 그냥 정보를 알리고 다니면 돼요. พอเราฟังจนฟิลเริ่มมาแล้วพอฟิลเรามาปุ๊บเราออกตลาดเลยครับออกไปบอกข้อมูลให้คนอื่นได้ยินเลยครับ 자 지금부터 여러분과 함께 이제 애터미가 왜 성공하는지를 알아야 미친 듯이 할 거 아니에요. ต่อไปนี้เราต้องรู้ก่อนใช่ไหมครับว่าทำไมเราถึงจะสำเร็จ Atomy ได้เราถึงจะออกไปวิ่งทำงานได้ถูกไหมครับ 그렇죠? ถูกไหมครับ 자 아까 얘기처럼 여러분들이 이 애터미가 인터넷상의 멤버를 만들어서 그 플랫폼을 통해서 이 멤버십이 자산인 그런 비즈니스를 여러분이 하려고 하는 거예요. ตอนนี้ทุกคนเนี่ยกำลังจะทำธุรกิจ Atomy ที่เรามีการสร้างเมมเบอร์ผ่านทางออนไลน์แพลตฟอร์มออนไลน์ครับแล้วก็เป็นการเหมือนต่อลงไปเรื่อยๆครับ 그런데 그동안의 전 세계 플랫폼들은 다 엄청난 자본을 들여서 광고를 통해서 멤버를 만들어 가는 거예요. ซึ่งเมมเบอร์ของเราในธุรกิจนี้เป็นเหมือนทรัพย์สินของเราเลยแต่ธุรกิจอื่นบริษัทอื่นเนี่ยเขาจะต้องลงทุนโฆษณาเพื่อจะสร้างเมมเบอร์ให้ได้ครับ 근데 우리가 직접 멤버를 만들어야 되기 때문에 사람을 만나고 정보를 전해야 되는 우리가 주체적으로 해야 돼요. แต่ว่าธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่เราต้องออกไปเจอลูกค้าด้วยตัวเองสร้างลูกค้าด้วยตัวเองครับ 그래서 여러분들은 성공의 8단계라고 하는 애터미뿐만이 아니고 네트워크 마케팅을 접목해서 우리가 멤버를 만드는 거기 때문에 성공의 8단계 순서대로 하는 거 그게 성공의 지도하고 똑같은 거예요. ดังนั้นเราจึงมีสิ่งที่เรียกว่า8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จที่เป็นเหมือนแผนที่ที่ทำให้เราเนี่ยทำธุรกิจไปทีละขั้นเพื่อให้ประสบความสำเร็จครับ 그래서 여러분들이 그 성공의 8단계 순서대로 진행하면 사업이 빠르게 진행이 된다는 거예요. ดังนั้นถ้าทุกคนทำธุรกิจตามขั้นตอนทั้ง8นี้นะคะไปตามลำดับจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้รวดเร็วครับ 그래서 오늘 여러분들이 애터미가 왜 성공하는지를 이해하고 또 아까 들은 것처럼 하고 싶은 사람 입장에서는 어떻게 하면 빨리 여러분들이 멤버를 만들고 성공을 빨리 할 수 있는지 그 길을 오늘 여러분과 함께 같이 진행을 할 거예요. ดังนั้นวันนี้ครับผมจะมาบอกเส้นทางกับให้ทุกคนได้ฟังครับว่าทำไม Atomy ถึงสำเร็จแล้วทำยังไงถึงจะสามารถสำเร็จได้อย่างรวดเร็วครับ 자, 성공의 8단계 첫 번째는 여러분들이 애터미를 통해서 얼마만큼의 성공을 할지를 여러분이 기준을 정해야 돼요. 목표를 정해야 돼요. ข้อแรกเลยครับคือเราจะต้องตั้งเป้าหมายครับว่าเราจะสำเร็จใน Atomy เนี่ยถึงระดับขั้นไหน 그리고 왜 애터미를 내가 해야 되는지 여러분이 그 꿈을 여러분 속으로 그려내야 돼요. แล้วทุกคนต้องวาดความฝันครับไว้ในใจตัวเองเลยว่าทำไมเราต้องสำเร็จในธุรกิจ Atomy ให้ได้ 애터미는 그 이 시스템 속에 오늘 이 강의 저녁 시간 뒤에 이 인생 시나리오를 작성하는 시간이 있는데 여러분들한테 그 꿈을 그리는 방법을 아마 여러분들이 배우게 될 거예요. และในระบบของ Atomy เรามีสิ่งที่เรียกว่า Life Scenario ซึ่งวันนี้เราจะได้เขียนร่วมกันครับในช่วงพาร์ทตอนเย็นครับ 내가 애터미를 통해서 어떤 성공을 할지 또 성공한 다음에 어떤 삶을 살지를 여러분이 분명히 생생하게 그려내야 돼요. ทุกคนจะต้องวาดฝันออกมาให้ได้ชัดเจนเลยว่าเราอยากจะสำเร็จแบบไหนใน Atomy แล้วเราอยากจะมีชีวิตแบบไหนใน Atomy ครับ 자, 그런데 여러분들이 그 성공의 인생 시나리오를 다 그리지 못하더라도 애터미를 해야 될 이유 3가지 정도는 당신 왜 애터미 합니까? 그러면 나는 왜 애터미 한다고 하는 얘기를 바로 할 수 있을 만큼 정리가 되셔야 돼요.
ถึงแม้ว่าเราจะเขียนไลฟ์ซีนาริโอได้ไม่ครบก็ตาม แต่อย่างน้อยทุกคนจะต้องมีเหตุผลในใจของตัวเองที่เพียบพร้อมอยู่แล้วที่จะตอบให้คนอื่นได้ฟังว่าเพราะอะไรเราถึงต้องสำเร็จที่นี่3ข้อครับ 그게 정해지지 않으면 여러분들이 목표를 정할 수 없고 그 목표가 정해지지 않으면 막연하게 사업을 진행하면 너무 늦어지는 거예요. ถ้าสมมุติเราไม่มีเหตุผลนั้นที่เราเลือกไว้กำหนดไว้3ข้อเนี่ยความฝันเราก็จะไม่มีทางเป็นจริงแล้วมันจะกลายเป็นเหมือนความฝันเลื่อนลอยครับ 이 성공의 8단계 중에 그래서 1번 왜 애터미를 내가 해야 되고 언제까지 할 건지를 정하는 게 가장 중요한 거예요. ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในการเขียนไลฟ์ซีนาริโอหรือการตั้งเป้าหมายก็คือเราจะต้องกำหนดระยะเวลาให้มันครับว่าเราจะสำเร็จยังไงจนถึงเมื่อไหร่ 그리고 여러분들이 애터미를 통해서 성공한다는 생각이 드는 순간 언제까지라고 하는 구체적인 날짜가 없이 여러분이 애터미 사업하면 너무 늦어지는 거예요. ถ้าสมมติทุกคนทำธุรกิจอะโทมี่ไปโดยที่ไม่ได้มีการกำหนดหรือตั้งเป้าหมายเลยว่าเราจะสำเร็จภายในวันที่เท่าไหร่เนี่ยสุดท้ายความสำเร็จมันก็จะช้าออกไปครับ 자, 여기 계신 모든 분들이 저는 애터미를 통해서 성공하기를 바래요. ผมเนี่ยอยากให้ทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่เนี่ยประสบความสำเร็จในธุรกิจอะโทมี่ทั้งหมดครับ 그러면 근데 목표가 없이 여러분이 애터미 사업을 한다면 시간 낭비예요. แต่ว่าถ้าทุกคนทำธุรกิจอะโทมี่โดยไร้เป้าหมายเนี่ยมันคือการเสียเวลาเปล่าครับ 전 세계 모든 성공자들은 목표를 가지고 있었어요. คนสำเร็จทั่วโลกเนี่ยเขามีเป้าหมายกันทั้งหมดครับ 전 세계 모든 사람들은 목표가 있는 사람을 위해서 목표가 없는 사람이 다 일을 하고 있는 거예요. และคนที่ไม่มีเป้าหมายเนี่ยเป็นคนที่จะต้องมาทำงานให้กับคนที่มีเป้าหมาย 여러분 회사를 다녀도 같이 입사를 했는데 누군가는 사장을 되겠다고 목표를 가지고 회사 생활을 해요. เวลาที่เราเข้าทำงานในบริษัทเนี่ยสมมุติว่ามี2คนคนหนึงเขาตั้งเป้าหมายเลยว่าเขาจะเข้ามาเป็นผู้จัดการ 근데 어떤 사람은 그냥 월급 받으려고 그냥 회사 다녀. กับบางคนที่แค่อยากจะเข้ามาทำงานในบริษัทเพื่อรับเงินเดือน 여러분 그 목표가 있는 사람을 위해서 자기도 모르게 일하는 거 느껴지세요? ทุกคนเคยรู้สึกไหมครับว่าเรากำลังทำงานให้กับคนที่เขามีเป้าหมายของเขาอยู่ 애터미 사업도 똑같아요. 수많은 사람들이 애터미를 한다고 오지만 누군가는 목표를 가져가고 누군가는 그냥 해요. ธุรกิจอะโทมี่ก็เหมือนกันครับมีคนมากหน้าหลายตาเลยที่เข้ามาทำธุรกิจที่นี่แต่มันต่างกันตรงที่บางคนมีเป้าหมายเข้ามาบางคนเข้ามาทำเฉย 그런데 제가 13년을 지나고 보니까 누군가는 목표를 가지고 한 사람은 다 성공했어요. ๆแล้วก็พอผมเนี่ยมองย้อนกลับไปตลอด13 ปีที่ผมทำมาคนที่มีเป้าหมายเนี่ยประสบความสำเร็จกันทั้งหมดครับ 근데 그냥 애터미를 한 수많은 사람들이 성공을 못했는데 제품은 다 써. มีหลายร้อยหลายพันคนเลยครับที่เข้ามาทำอะโทมี่เฉยๆแต่ว่าไม่สำเร็จใช้แค่ผลิตภัณฑ์อย่างเดียว 여러분 이게 목표를 갖고 애터미를 해야 되겠어요? 그냥 해야 되겠어요? พอได้ยินแบบนี้แล้วเราควรจะตั้งเป้าหมายในการทำธุรกิจอะโทมี่หรือแค่ทำไปเฉยๆครับ 성공하고 싶으면 목표를 정하세요. ถ้าอยากจะสำเร็จต้องตั้งเป้าหมายนะครับ 구체적으로. แบบละเอียด 오케이? 자, 그리고 여러분이 그걸 이루겠다고 하는 단단한 결의를 하셔야 돼요. นอกจากนี้แล้วยังจะต้องมีการตัดสินใจอย่างแน่วแน่เพื่อจะทำสิ่งนั้นให้เป็นจริงให้ได้ครับ 누군가 나는 확신을 가지고 하는데 주변 사람들을 모르기 때문에 다 아니라고 해도 여러분은 그 말에 흔들리시면 안 돼요. เวลาเราตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วมั่นใจแล้วว่าเราจะทำสิ่งนี้เวลามีใครรอบตัวเราเนี่ยมาคัดค้านเราอย่าไปหวั่นไหวนะครับ 여러분이 애터미를 시작해서 중간에 수많은 거절은 여러분은 그건 통과의례예요. ผมอยากจะบอกว่าพอเราเริ่มทำธุรกิจอะโทมี่แล้วความปฏิเสธการถูกปฏิเสธทั้งหมดที่เราเจออยากให้โยนทิ้งไว้ให้หมดเลยครับ 누구나 성공할 수 있는 애터미를 만났는데 아직 수많은 사람들이 몰라가지고 여러분한테 거절하는 거 그게 여러분들이 성공하는 이유예요. เรามาเจออะโทมี่แล้วธุรกิจที่จะทำให้เราสำเร็จได้การที่เราถูกปฏิเสธจากคนที่ไม่รู้นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของทุกคนครับ 그리고 결의 결단을 할 때는 여러분이 그냥 옛날의 삶을 그대로 살면서 애터미에서 10만 불을 매달 받는 임페리얼이 된다고 생각하시면 안 돼요. 대가 지불은 분명히 있는 거예요. เวลาที่ทุกคนตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วเนี่ยทุกคนอย่าคิดว่าทุกคนจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้แบบที่เคยใช้มาแล้วจะประสบความสำเร็จเวลาเราตัดสินใจเนี่ยมันมีคุณค่ามูลค่าที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วครับ 자, 꿈과 목표가 분명하고 그리고 결의 결단이 이루어진 상태에서 여러분이 명단을 작성하면 정말 좋은 명단이 나와요. หลังจากที่เราตั้งเป้าหมายตั้งความฝันของเราแล้วเราตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วต่อไปเนี่ยก็คือการลิสต์รายชื่อซึ่งมันจะเป็นขั้นตอนที่จะทำให้ธุรกิจของเราเริ่มต้นได้อย่างดีครับ
그런데 이 1번, 2번이 정확하지 않은 상태에서 여러분이 명단을 만들면 여러분들보다 훨씬 못한 사람들, 만만한 사람들만 이름을 적게 돼 있어요. ถ้าสมมุติว่าทุกคนเนี่ยลิสต์รายชื่อในตอนที่ทุกคนยังตัดสินใจไม่แน่วแน่ยังไม่ได้ตั้งความฝันหรือเป้าหมายเลยรายชื่อของทุกคนเนี่ยจะมีแต่คนที่ไม่เก่งน้อยกว่าทุกคนครับ 여러분들이 그래서 이 명단을 작성할 때 여러분들보다 더 나은 사람을 적으려고 하는 그 명단이 작성이 돼야 여러분의 속도가 사업의 속도가 빠른 거예요. ดังนั้นเวลาที่เราลิสต์รายชื่อเนี่ยเราควรที่จะเขียนชื่อคนที่เก่งกว่าเราเข้าไปครับแล้วธุรกิจของเราเนี่ยก็จะสำเร็จได้อย่างสปีดขึ้นครับ 그리고 사업할 사람을 골라서 적으면 여러분이 적을 사람이 없어요. แล้วก็ถ้าทุกคนมามัวแต่เลือกว่าใครจะทำธุรกิจบ้างแล้วเขียนลงไปในลิสต์เนี่ยจะไม่มีใครให้เราเขียนเลยครับ 그냥 내 핸드폰에 있는 사람을 그냥 다 옮겨 적는 게 아는 사람을 다 적는 거야. ให้ทุกคนลิสต์รายชื่อลงไปชื่อที่เรารู้จักเนี่ยที่อยู่ในสมุดชื่อโทรศัพท์ของเราเขียนลงไปให้หมดเลยครับ 치약 칠수를 쓰고 애터미를 너 애터미 아냐고 물어볼 사람을 그냥 다 적으시는 거야. เขียนลงไปให้หมดเลยครับคนที่จะใช้ยาสีฟันแปรงสีฟันของเราคนที่เราอยากจะถามเขาว่ารู้จักอะโทมี่ไหม 이 사람은 사업을 할 거야 안 할 거야 절대 애단하시면 안 돼요. ห้ามไปตัดสินใจก่อนห้ามไปตัดสินก่อนว่าคนนี้เนี่ยน่าจะทำธุรกิจคนนี้น่าจะไม่ทำธุรกิจ 이 명단이 작성이 되면 그 다음에 여러분이 초대를 해서 제품도 전달하고 사업도 전달하면 돼요. หลังจากที่เราลิสต์รายชื่อแล้วเนี่ยเราก็เชิญชวนเขาเข้ามาแล้วก็บอกต่อสินค้าบอกต่อธุรกิจให้เขาฟัง 근데 처음에는 여러분들이 그냥 사업을 바로 전하는 것보다는 여러분이 제품으로 먼저 초대하는 게 훨씬 더 확률이 높아요. แต่ในช่วงเริ่มแรกเนี่ยแทนที่เราจะเชิญเขามาแล้วพูดถึงเรื่องธุรกิจเลยอยากให้เราเข้าหาเขาด้วยผลิตภัณฑ์ก่อนครับมันจะทำให้มีเปอร์เซ็นต์การสำเร็จเนี่ยสูงขึ้นกว่าครับ 제품을 팔으라는 게 아니고 제품을 통해서 애터미 정보가 들어갈 수 있도록 전달을 하셔야 돼요. ผมไม่ได้บอกให้ทุกคนขายสินค้าก่อนนะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยทำให้ข้อมูลของ Atomy เนี่ยเข้าไปหาเขาได้ผ่านสินค้าครับ 그리고 제품에 좀 관심이 있는 사람은 바로 보상 프렌드 얘기하고 시스템으로 초대해서 정확한 정보가 들어갈 수 있도록 여러분이 여러분이 준비된 초대를 해야 돼요. ดังนั้นเมื่อเราเห็นแล้วว่ามีใครสักคนเนี่ยที่เริ่มสนใจในสินค้าขึ้นมานิดนึงเราค่อยวางแผนในการเชิญชวนเขาเข้ามาฟังแผนการตลาดของเราครับแล้วก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับเขา 그리고 여러분들이 초대를 할 때는 이런 시스템이나 아니면은 여러분의 스폰서를 통해서 제3자를 통해서 정보가 전달될 수 있도록 그걸 우리는 호일러의 법칙이라고 하는데 제3자가 여러분 지인한테 전달할 때가 가장 객관적으로 정보가 전달이 돼요. ดังนั้นเวลาที่เราเชิญชวนเขาเข้ามาในระบบแล้วเนี่ยเราควรจะให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้หรือรับรู้ข้อมูลผ่านระบบไม่ก็สปอนเซอร์ครับมันเป็นกฎที่เรียกว่ากฎฮอยเลอร์ก็คือการที่ให้เขาได้รับรู้ข้อมูลจากบุคคลที่3ครับ 그리고 스폰서도 없고 나 혼자 해야 될 때는 여러분이 스스로 여러분을 포장해야 돼요. 돈을 벌 것처럼 여러분이 복장도 그렇고 두발도 그렇고 여러분의 목소리도 그렇고 자신 있게 얘기를 해야지 주저주저 하시면 안 돼. แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นสถานการณ์ที่เราต้องทำธุรกิจคนเดียวแบบว่าเลี่ยงไม่ได้ไม่มีสปอนเซอร์อยู่ข้างๆให้เราเนี่ยทำตัวเองให้ดูมีภาพลักษณ์ที่เหมือนตอนเนี้ยเราเป็นคนรวยเราหาเงินได้แล้วจริงๆเราต้องแต่งตัวให้ดูดีเราต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีไปหาเขาครับเวลาพูดเนี่ยก็ต้องพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจ 여러분 자신감을 가지시고 전하세요. ให้ทุกคนโทรไปหาเขาด้วยความมั่นใจ 여러분들의 정보를 받는 사람이 전부 예스를 해야 되는 게 아니에요. แล้วการที่ทุกคนไปบอกข้อมูลของสินค้าให้คนอื่นฟังเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะต้องได้รับคำตอบว่า yes กลับมาทุกคนนะครับ 여러분은 준비된 초대를 통해서 그냥 정보만 전달하고 알아듣는 사람만 찾으면 돼요. เราแค่มีหน้าที่เตรียมข้อมูลของเราแล้วเอาไปบอกให้คนหลายๆคนรู้แล้วเราก็แค่รอรับคำตอบรับของเขาก็พอครับ 이거는 확률 게임이에요. อันนี้เนี่ยมันเป็นเกมสถิติครับ 자신 있게 전하세요. ให้โทรไปหาเขาด้วยความมั่นใจได้เลยครับ 그리고 가장 좋은 초대는 이런 시스템에 와서 본인이 직접 듣게 하는 게 가장 좋은 초대예요. และการเชิญชวนเข้ามาที่ดีที่สุดก็คือการเชิญเขาเข้ามาในระบบให้เขาได้มาฟังด้วยตัวเองครับ 그리고 여러분들이 사업 설명을 할 때는 여러분들이 머릿속으로 준비를 하고 연습을 하세요. STP를 하는 거를. ก่อนที่เราจะออกไปแนะนำธุรกิจเนี่ยเราต้องมีการเตรียมตัวกับตัวเองวางแผนคิดในหัวให้ดีก่อนครับก่อนจะพูดออกไป 자, 여러분들이 사업 설명을 준비할 때 첫 번째는
내가 왜 애터미를 만났는지 한 3분에서 5분 정도 여러분의 스토리를 얘기하세요. ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะเริ่มแนะนำธุรกิจเนี่ยให้ทุกคนลองพูด history ของตัวเอง story ของตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยมาเจอ Atomy ได้ยังไงประมาณ 3-5 นาทีครับ 그리고 10분 정도는 회사를 소개하는데 여러분이 감동받은 거 CEO를 소개하든지 아니면 회사의 미래 가치를 소개하든지 여러분이 한 10분 정도는 회사 소개를 하시면 돼요. แล้วก็10 นาทีต่อมาเนี่ยให้ทุกคนพูดถึงบริษัทครับโดยที่อาจจะยกเรื่องที่เราประทับใจไม่ว่าจะเป็นประธานหรือว่าอนาคตของบริษัทนี้ครับ 그리고 제품은 한 15분 정도 여러분이 감동한 거 여러분이 알고 있는 제품을 전달하면 돼요. ส่วนในพาร์ทของสินค้าให้ทุกคนพูดกับเขาประมาณ15 นาทีให้เลือกสินค้าที่เรารู้สึกประทับใจแล้วเราก็รู้ข้อมูลเป็นอย่างดีครับ 그리고 한 20분 정도 마케팅의 특징, 마케팅을 다 성공할 수 있는 이유를 설명하셔야 돼요. แล้วก็อีก20 นาทีเนี่ยให้ทุกคนพูดถึงจุดเด่นของแผนการตลาดของเรา แล้วก็เหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงสำเร็จที่นี่ได้ครับ 그리고 여러분의 비전을 마무리로 하시면 돼요. แล้วเราก็จบปิดท้ายด้วยวิชั่นครับ 그리고 자신감으로 야 우리 10만 불 벌자 우리 같이 해보자 이렇게 자신감 있게 얘기하셔야 돼요. 마무리를. แล้วก็ปิดท้ายอีกรอบหนึ่งด้วยการพูดให้เขาฟังอย่างมั่นใจว่าเรามาหาเงินให้ได้เดือนละ3 ล้านกันเถอะครับ 자, 꼭 여러분이 1시간째가 아니라도 5분에도 끝낼 수도 있고 10분만 해도 여러분이 STP를 할 수는 있어요. ก็อยากให้ทุกคนนะครับลองไปฝึกฝนไม่จำเป็นจะต้องมีเวลาถึง1 ชั่วโมงก็ได้แต่อยากให้ฝึกฝนให้เราสามารถโชว์ the plan ได้ให้เสร็จภายใน10 นาทีครับ 그래서 여러분들이 이 STP는 중요한 건 자신감이에요. ดังนั้นสิ่งที่สำคัญสำหรับการแนะนำธุรกิจก็คือความมั่นใจครับ 주저주저 하시면 안 돼. ห้ามไปพูดแบบว่าอ้ำๆอึ้งๆครับ 대부분의 사람들이 정보를 받아들일 때 실질적으로 그 내용은 7%에서 10%를 넘지 않아요. เวลาที่คนเนี่ยนั่งฟังข้อมูลรับข้อมูลอะไร ส่วนใหญ่แล้วในความเป็นจริงเขารับไปได้แค่ 7-10% เท่านั้นเองครับ 여러분의 자신 있는 목소리가 30% 이상이에요. ส่วนเสียงของเราที่พูดอย่างมั่นใจมันจะทำให้เขารับเพิ่มไปได้อีก 30% 그리고 나머지는 여러분의 복장, 태도, 여러분의 느낌이에요. ส่วนที่เหลือเปอร์เซ็นต์ที่เหลือมันขึ้นอยู่กับว่าเราแต่งตัวไปยังไงฟีลภาพลักษณ์ของเราเนี่ยเป็นยังไง 그러니까 여러분들이 사업 설명을 하러 갈 때는 여러분들이 가지고 있는 옷 중에서 가장 좋은 옷 เวลาที่เราจะออกไปแนะนำธุรกิจให้เราเลือกชุดหรือเสื้อผ้าที่ดีที่สุดที่เรามีแล้วใส่ออกไปครับ 그리고 화장도 이쁘게 해가지고 광이 나게끔 노력하고 แล้วก็เวลาออกไปเนี่ยต้องพยายามแต่งหน้าให้สวยที่สุดให้หน้าเงางามเลยครับ 이 사업 설명은 여러분이 설명을 잘하느냐의 문제가 아니에요. 여러분이 돈을 벌 것 같은가 아닌가 그게 중요한 거야. การที่ออกไปแนะนำธุรกิจเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถทำเงินได้ไหมหรือว่าเราจะทำได้ดีไหมนะครับแต่ว่าเราจะขึ้นอยู่กับว่าเขาเนี่ยจะได้ยินสิ่งที่เราพูดมากแค่ไหน 사업 설명의 핵심은 보상 플랜이에요. แล้วก็จุดสำคัญของการแนะนำธุรกิจก็คือแผนการตอบแทนรายได้ 내가 보상 플랜을 정확히 공부하면 내가 성공할 수밖에 없다는 걸 알게 되고 그게 내가 소개하는 사람도 된다는 생각이 들으면 여러분 눈빛이 달라져요. ถ้าเราเนี่ยอธิบายแผนการธุรกิจได้แผนการทำธุรกิจได้ดีแผนการตลาดได้ดี แล้วเราเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ เราก็จะเข้าสู่ความเป็นจริงที่ว่าเราจะสามารถสำเร็จได้จริง 그래서 여러분들이 그 자신감이 그 사람을 궁금하게 만드는 거예요. ๆ เราจะต้องพูดอย่างมั่นใจจนทำให้เขาเริ่มสงสัยในความมั่นใจของเราครับ 그럼 본인이 알아보는 거예요. แล้วเขาเนี่ยจะเริ่มไปศึกษาด้วยตัวเอง 사업 설명은 뭐라고요? 라- 자신감. เวลาเราไปแนะนำธุรกิจเราต้องมีอะไรครับ ความมั่นใจ 가오짜이마이? 오케이. 여러분이 다 성공했으면 좋겠어요. อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ 자, 그리고 여러분이 사업 설명을 하고 나서 그 다음에 이 후속 조치가 사실은 여러분의 실력이야. แล้วก็หลังจากที่เราแนะนำธุรกิจไปเรียบร้อย สิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องทำก็คือการ follow up หรือว่าติดตามผลครับ 여러분이 사업 설명을 듣게 하고 제품을 전달하고 이 후속 조치를 안 하면 전부 꽝이야. ถ้าสมมติทุกคนไปแนะนำธุรกิจแล้วให้เขาได้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้ว ถ้าทุกคนไม่ติดตามผมเนี่ยทุกอย่างคือเป็นศูนย์ 그것도 48시간 이내에. และเราต้องติดตามผลภายใน 48 ชั่วโมงด้วย 애터미를 하는 수많은 사람들이 제품을 팔고 다니는 사람이 많아요. คนที่ทำธุรกิจอะโทมี่หลายคนเลยครับที่ออกไปขายของอย่างเดียว 자, 팔지 말라는 게 아니고 내가 애터미 정보를 안 주고 후속 조치를 안 해버리면 판 거하고 똑같은 거예요.
ผมไม่ได้บอกว่าห้ามขายหรือว่าบอกว่าให้ไปขายไม่ได้บอกให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่อยากให้เราเนี่ยติดตามผล เพราะว่าถ้าเราไม่ติดตามผลเนี่ยทุกอย่างมันก็สูญเปล่า 마진도 없이 그냥 팔고 다니는 거예요. เหมือนการแค่เราออกไปขายของอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้กำไรอะไรเลย 근데 이게 사람들이 아무리 설명해도 잘 이해를 못 하더라고. แต่คนหลายคนคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะอธิบายยังไงก็ไม่เข้าใจอยู่ดี 아니 내가 전달하고 돈을 받았는데 왜 안 판 거예요? 이러는 거예요. เขาก็จะสงสัยว่าเอ้าก็เราขายแล้วจะได้เงินนี่แล้วทำไมถึงขายไม่ได้ล่ะ 여러분이 후속 조치를 안 하면 그냥 판 거라니까. แต่ว่าถ้าเราไม่ติดตามผลเนี่ยมันก็เหมือนกับการออกไปเล่ขายอย่างเดียว 결론은 뭐예요? สุดท้ายคืออะไรครับ 팔기만 해가지고는 여러분 성공 못해요. มันกลายเป็นว่าถ้าเราไม่ติดตามผลมันเหมือนเราออกไปขายอย่างเดียวจนสุดท้ายก็ 근데 애터미 하는 사람들의 절반 이상이 그냥 팔고 다니는 거예요. ประสบความสำเร็จไม่ได้ครับ แต่ว่าคนที่ทำอะโทมี่เนี่ยเกินครึ่งครับที่ออกไปขายของอย่างเดียว 이 팔았다는 의미 자체를 이해를 못해. เขาแบบไม่เข้าใจเลยว่าเราเนี่ยธุรกิจของเราไม่ได้มุ่งเน้นกับการขาย 안 판다는 게 뭔 얘기인지도 잘 이해를 못하는 것 같아. เขาก็ไม่เข้าใจด้วยครับว่าการที่บอกว่าไม่ขายเนี่ยแปลว่าอะไร 여러분이 가장 이해하기 쉬운 걸 하나만 설명을 드릴게요. ผมอยากจะอธิบายอย่างหนึ่งให้ทุกคนได้ฟังครับ 자, 여러분이 매크로에 가서 물건을 샀어. 근데 매크로 직원이 전화해가지고 아 그거 매크로에서 그거 제품 샀는데 좋습니까? 어떻습니까? 물어보는 사람 봤어요, 안 봤어요? เวลาที่เราไปซื้อของที่แมคโครเนี่ยแล้วเรากลับมาบ้านมีพนักงานจากแมคโครโทรกลับมาถามเราไหมครับว่าของที่ซื้อจากแมคโครไปเป็นยังไงบ้างครับดีไหม 왜 전화를 해서 안 물어볼까요? ทำไมเขาถึงไม่โทรมาถามครับ 그 사람은 이미 물건을 팔아가지고 마진을 챙겼기 때문에 여러분이 쓰든지 말든지 버리든지 아무 상관없어요. เพราะว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเขาขายของให้เราแล้วเขาได้กำไรไปแล้ว ต่อให้เราจะใช้หรือเอาไปทิ้งเนี่ยเขาก็ไม่สนใจอยู่แล้ว 근데 여러분은 마진이 없이 전달했기 때문에 그 사람이 이 애터미의 제품의 가치, 이 사업의 가치를 이 얘기를 안 하면 여러분은 시간 없이 마진도 없이 그냥 계속 제품만 전달하고 팔고 다닌 거예요. แต่เราเนี่ยเป็นคนที่เอาสินค้าไปส่งต่อบอกต่อโดยที่ไม่มีมาร์จิ้นอะไรถูกไหมครับ ถ้าเราไม่ติดตามผลไม่โทรไปถามเขาก่อนเนี่ยแปลว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยก็คือศูนย์เปล่าเราไม่ได้อะไรกลับมาเลยครับ เข้าใจไหม 여러분이 이게 정확히 이해가 돼야 돼요. 내가 뭐를 해야 되는지를 알아야 여러분이 다 부자가 될 거 아니에요. เราทุกคนต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ก่อนว่าเราจะต้องทำอะไรครับ เราถึงจะก้าวไปสู่ขั้นต่อไปได้ 제품을 전달하고 정확한 가치를 전달 못하면 여러분은 그냥 물건 팔고 다닌 거예요. ถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยไม่สามารถบอกถึงคุณค่าที่แท้จริงของธุรกิจของเราให้เขาฟังได้เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราเอาสินค้าออกไปขายอย่างเดียวครับ 그리고 사업 설명을 듣고 그 사람이 궁금해졌으면 여러분이 48시간 이내에 그 다음 궁금증을 풀어주고 그 관리가 안 되면 시간만 버리는 거예요. ดังนั้นถ้าเราไปแนะนำธุรกิจแล้วภายใน 48 ชั่วโมงเนี่ยเขาเริ่มเกิดความสงสัยแล้วเราโทรไปบอกเขาติดตามผลเขาแก้ไขปัญหาความสงสัยของเขาได้เนี่ยมันก็จะเริ่มต้นธุรกิจนั่นเองครับ 그래서 여러분들이 성공하고 싶으면 이 후속 조치가 여러분의 실력이라고. ดังนั้นถ้าทุกคนอยากจะสำเร็จเนี่ยการติดตามผลถือเป็นหนึ่งในความสามารถที่เราต้องมีครับ 그래서 제품을 전달하고 그다음에 사업 설명을 듣고 여러분은 반드시 48시간 이내에 확인하고 여러분이 그 사람이 어떤 생각을 하는지를 확인하고 여러분이 후속 조치를 하셔야 돼요. ดังนั้นเมื่อเราเอาสินค้าไปส่งให้ลูกค้าแล้วแนะนำธุรกิจไปแล้ว เราจะต้องมีการติดตามผลภายใน 48 ชั่วโมงครับ 여러분이 그렇게 열심히 하다 보면 상담할 일이 많아져요. พอเราตั้งใจทำงานแบบนั้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มเกิดการที่มีคนอยากจะมาปรึ 이 กษา 상담은 여러분이 먼저 간 스폰서한테 여러분이 방향을 제시받고 여러분이 그 시간을 버는 거예요. ซึ่งการปรึกษาเนี่ยก็คือเหมือนเป็นการตรวจสอบทิศทางการทำธุรกิจกับสปอนเซอร์ครับ 그런데 여러분이 잘 친한 사람하고 이거를 상담하면 딴 길로 가요. แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไปปรึกษากับคนที่เขาก็ไม่ได้อยู่ถูกทิศถูกทางเนี่ยมันก็เราก็จะหลงทางไปครับ 애터미를 제대로 알고 있는 제대로 사업하고 있는 스폰서한테 정기적으로 여러분이 상담을 하셔야 돼요. เราควรที่จะปรึกษากับสปอนเซอร์ที่เขาทำธุรกิจอะโทมี่อย่างจริงจังและถูกต้องอยู่ครับ 그래야 여러분이 사업 방향을 정확히 잡아가고 그래야 여러분이 빠르게 성공할 수 있어요. ทิศทางธุรกิจของเราถึงจะไปได้ถูกต้องและสำเร็จได้อย่างรวดเร็วครับ 여러분이 그 성공자의 시간을 가져오는 거예요. 시간을 복제하는 거예요. มันเป็นเหมือนการที่เราเนี่ยโคลนนิ่งเวลาของคนที่สำเร็จแล้วให้มาที่เราครับ 그러니까 성공하고 싶으면
스폰서를 귀찮게 하셔야 된다고. ดังนั้นถ้าทุกคนอยากจะสำเร็จทุกคนจะต้องตามตื้อจนสปอนเซอร์รำคาญครับ 전담 스폰서를 정하고 그 스폰서하고 매일 하루에 한 번씩 통화를 하세요. ให้เราเลือกสปอนเซอร์ที่เราอยากจะปรึกษาเลย แล้วก็โทรหาเขาทุกๆวันละครั้งครับ 정해놓은 시간에 แล้วก็เวลาเดิมด้วยนะครับ 할 일 없으면 그냥 전화해가지고 안녕히 주무세요. 그러고 끊어. ถ้าสมมติว่าเราไม่มีอะไรจะทำให้โทรไปหาเขาแล้วก็บอกฝันดีแล้วก็วางสายได้เลยครับ 오케이? 이 상담은 여러분의 시간을 줄여주는 거고 방향을 제대로 잡게 해주는 거예요. การปรึกษาเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถลดขั้นตอนการทำงานของเราได้ แล้วก็ทำให้เราเดินถูกทางครับ 제가 여러분들한테 마음은 급하고 할 얘기는 많고 그래서 다는 못하게 드는 걸 여러분들한테 궁금하지만 시간 안에 어차피 끝내야 되니까 여러분들이 이제 성공의 8단계를 회장님 강의도 있고 제가 한 것도 있고 이더구 임페리얼 한 것도 있으니까 여러 번 들으셔야 돼요. แล้วก็ผมเนี่ยใจร้อนอยากจะมอบข้อมูลให้ทุกคนได้แบบเยอะๆมากเลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่เวลามันไม่พอแล้วเราก็ต้องจบให้ทันเวลา ดังนั้นในเรื่องของ8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จเนี่ยท่านประธานก็เคยพูดไว้ท่าน Imperial Leader U ก็เคยพูดไว้ให้ไปหาฟังซ้ำๆบ่อยๆนะครับ 원래 우리 처음에 애터미 사업 시작할 때는 이 성공의 8단계를 50번씩 들으라고 그랬어요. 박한규 회장님 거를. ตอนที่เราเริ่มทำธุรกิจเนี่ยเขาจะบอกให้เราไปฟังที่ท่านประธานปาร์คฮันกิลเขาเคยบรรยายไว้เกี่ยวกับ8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จอย่างน้อย50 ครั้งขึ้นไป 성공하고 싶으시죠? อยากสำเร็จใช่ไหมครับ 저기 성공의 8단계 50번 들을 사람. มีใครที่ฟัง8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จ50 ครั้งแล้วบ้างครับ 왜 이렇게 손 들을 사람? 이게 문제라니까 이게. 그냥 애터미에 성공을 하고 싶고 어떻게 해야 되는지 물어보는데 가르쳐주면 그대로 안 하고 그럼 어떻게 하라는 얘기예요? ทำไมถึงไม่มีใครยกมือเลยครับเนี่ยมันแปลว่ามีปัญหาแล้วนะครับเราอยากจะประสบความสำเร็จในอะโทมีแต่พอเราสอนบอกวิธีให้ทำกลับไม่มีใครทำแล้วจะเอายังไงครับ 아니 여러분 이 성공의 8단계 50번 듣는 게 뭐 돈 들어가는 거예요? การที่ต้องไปฟัง8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จ50 รอบเนี่ยต้องเสียเงินเหรอครับ 근데 왜 손을 안 들어? แล้วทำไมไม่ยกมือครับ 자 50번 들을 사람. ใครจะฟัง50 ครั้งครับ 자, 아이고. 자, 여러분 돈 안 드는 거니까 배우는 거를 적극적으로 하셔야 돼요. อันนี้การเรียนรู้เนี่ยมันไม่ได้ต้องเสียเงินอะไรเลย อยากให้ทุกคนกระตือรือร้นกับมันนะครับ 여러분들이 그렇게 지금 성공의 8단계 1번부터 7번까지를 여러분이 스스로 열심히 하면 복제된 좋은 복제가 이루어지면서 여러분은 시스템 소득을 얻는 거예요. ถ้าทุกคนเนี่ยสามารถทำขั้นตอนที่1ถึงขั้นตอนที่7ให้ได้ดีแบบเต็มที่แล้ว ขั้นตอนที่8คือการโคดนิ่งมันจะเกิดขึ้นแบบอัตโนมัติ แล้วทุกคนจะได้ passive income ครับ 그러니까 여러분들이 이 애터미를 통해서 연금성 소득을 얻는 거는 결국에는 복제되지 않으면 불가능해요. สุดท้ายแล้วถ้ามันไม่เกิดการโคดนิ่งทุกคนก็จะไม่สามารถรับ passive income จากธุรกิจอะโทมีได้ 근데 그 복제는 좋은 복제는 여러분이 제대로 하고 있을 때 여러분 그룹은 여러분을 보고 따라하는 거예요. ซึ่งการโคดนิ่งที่ดีเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเนี่ยทำได้ดีอยู่แล้ว แล้วกลุ่มหรือทีมงานของทุกคนมองทุกคนแล้วทำตามทุกคนครับ 그래서 진짜 여러분이 성공하고 싶으면 여러분 스스로를 생각해 보세요. ดังนั้นถ้าทุกคนอยากจะสำเร็จจริงๆ ให้ลองหันกลับมามองตัวเองครับ 아, 나 같은 파트너만 나오면 너무 좋겠다. 그러면 여러분 잘하고 있는 거예요. ถ้าทุกคนคิดว่าพอมองตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าอยากให้มีพาร์ทเนอร์ที่เหมือนเราสักคนเกิดขึ้นจังแสดงว่าตอนนี้ทุกคนกำลังทำได้ดีอยู่ครับ 그런데 야 애터미 사업을 한다 그러는데 나처럼 해가지고는 도저히 성공 못하겠다 망하겠다 그러면 여러분 잘못하고 있는 거예요. แต่ถ้าทุกคนคิดขึ้นมาได้ว่าพอมองตัวเองแล้วถ้าทำธุรกิจแบบฉันเนี่ยคงจะไม่มีทางสำเร็จแล้วก็ล้มเหลวแน่เลยแสดงว่าตอนนี้ทุกคนทำได้ไม่ดีอยู่ครับ 가오짜이마이. 그러니까 여러분들이 눈 덮인 길을 함부로 가면 안 돼요. 여러분들이 진짜 성공하고 싶으면 여러분들이 제대로 하고 있어야 여러분 파트너가 제대로 따라하는 거예요. ดังนั้นไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเดินไปบนทางที่หิมะปกคลุมอยากให้เดินตามผู้สำเร็จแล้วทำให้ถูกต้องให้พาร์ทเนอร์ของเราทำตามเราได้ครับ 그래서 여러분들이 그 복제를 인간은 자꾸 자기 스스로 자기를 통제하기가 굉장히 어려워요. ซึ่งการโคดนิ่งเนี่ยสำหรับมนุษย์แล้วการที่จะควบคุมตัวเองหาข้อจำกัดให้ตัวเองเป็นอะไรที่ยากมากๆครับ 그래서 우리 리더들이 A코어를 여러분들한테 하도록 안내하는 거고 그걸 매일매일 체크하면서 여러분이 성공을 한 길로 가는 거예요.
ดังนั้นบรรดาลีดเดอร์เนี่ยถึงได้คอยบอกให้ทุกคนได้ลองเช็ค8คอของเราให้เช็คลิสต์ในทุกๆวันเพื่อนำทางให้เราไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จครับ 자, 지금부터 여러분들이 진짜로 에이콰를 통해서 습관을 만드는 거를 오늘 10분 만에 끝내도록 하겠습니다. โอเคครับแล้ว10นาทีสุดท้ายนี้ ผมจะบอกวิธีที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้มีนิสัยในการฝึกการเช็ค8คอของเราทุกวันครับ 자, 여기에 성공의 8단계를 여러분이 순서대로 해야 되고 그 순서하는 거 내가 행동 습관을 만드는 거가 에이콰예요. ซึ่งการที่ทำ8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จเราต้องทำเป็นระดับขั้นใช่ไหมครับแล้วสิ่งที่มันจะทำให้เราเกิดนิสัยขึ้นมาได้ก็คือ8คอนี่แหละครับ 자, 첫 번째 여러분들이 15분 동안 매일 책을 읽자. อย่างแรกเลยคือเราจะต้องอ่านหนังสือทุกวันวันละ15นาที 여러분들은 월 10만 불씩 받을 멋진 성공자가 될 사람들이에요. ทุกคนคือคนที่ยอดเยี่ยมที่จะหาเงินได้เดือนละ3ล้านบาทครับ 근데 그 모든 크게 성공한 사람들은 대부분 다 책을 가까이 했어요. แล้วก็คนสำเร็จทั่วไปทุกๆคนเนี่ยแทบจะมีหนังสืออยู่ข้างกายกันทุกคนครับ 그러니까 여러분들이 그거를 훈련해 보자는 거예요, 한번. ดังนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยลองฝึกฝนให้เป็นนิสัยดูครับ 여러분이 책 속에 지혜가 있고 여러분의 그 행동이 여러분의 자신감을 불러일으켜 줄 거예요. และในหนังสือนั้นมันจะมีความรู้มีสติปัญญาให้เราอยู่แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดสติปัญญาครับ 그리고 매일매일 한 편씩 이상의 비디오를 들으면서 여러분들의 성공자를 여러분 곁에 매일 두고 있어야 돼요. และเราจะต้องคอยดูวิดีโอนะครับการบรรยายของผู้สำเร็จเนี่ยทุกๆวันเลยครับวันละ1คลิปต้องทำให้ผู้สำเร็จอยู่ข้างกายทุกคนในทุกวันครับ 자, 그리고 여러분이 미팅을 참석하면서 마케팅을 배우고 사업 진행 방법을 끊임없이 배우셔야 돼요. แล้วเราต้องเข้าร่วมประชุมเพื่อเรียนรู้แผนการตลาด แล้วก็วิธีการทำธุรกิจอย่างทุกวันครับ 여러분 지금은 직접 안 만나도 여러분과 줌이나 이런 걸 통해서 스폰서들하고도 얼마든지 소통할 수 있는데 그 시간을 소중히 여기세요. 절대 빠지지 말고 미팅을 참석하세요. ทุกวันนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องออกไปเจอตัวกันจริงๆก็ได้เราสามารถประชุมผ่านซูมกับลีดเดอร์ของเราได้ ดังนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยมองว่าเวลานั้นเป็นเวลาที่มีคุณค่ามากๆ แล้วอยากให้ทำมันโฟกัสกับมันครับ 이걸 습관화하시는 거예요. ทำให้มันเป็นนิสัยครับ 그리고 애터미 제품을 진짜 적극적으로 애용하세요. แล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้สินค้าของ Atomy แบบรักในผลิตภัณฑ์ของเราครับ 애터미 제품을 적극적으로 소비하는 것도 사업이에요. การที่เราใช้สินค้าอย่างกระตือรือร้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำให้ธุรกิจ 여러분이 애터미 제품에 감동한 제품이 많으면 많을수록 여러분은 손에 무기를 들고 있는 거예요. มันก็เป็นการทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยสำเร็จได้เร็วเหมือนกัน ยิ่งเราใช้สินค้าเยอะเท่าไหร่ก็เหมือนว่าเรามีอาวุธในมือเยอะมากเท่านั้นครับ 전 제품을 애용하려고 하는 사람은 속도가 굉장히 빨라요. คนที่ใช้สินค้าทุกตัวของเราเนี่ยความสำเร็จของเขาจะรวดเร็วมาก 그거를 여러분이 습관화하셔야 돼요. ๆ ซึ่งทุกคนต้องทำให้มันเป็นนิสัยครับ 그리고 아까 제가 설명드린 사업 설명을 최소한 하루에 3번, 2번, 1번 이렇게 여러분이 계획을 세워서 적극적으로 체크를 하세요. แล้วก็การแนะนำธุรกิจอย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้เนี่ยอยากให้ทุกคนวางแผนเลยว่าใน1วันเราจะทำพูดกี่ครั้งอย่างน้อยต้องมี1ครั้งขึ้นไป 그리고 소비자 전달하는 거 매일매일 전달하는 것도 습관화하셔야 돼요. แล้วก็การที่ส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้าเนี่ยก็ต้องทำให้เป็นนิสัยในทุกวันเหมือนกันครับ 제품 판매가 아니고 소비자 전달이라고 그랬어요, 분명히. ผมไม่ได้บอกว่าให้เอาสินค้าไปขายให้ลูกค้า แต่ให้เอาไปส่งต่อให้ลูกค้า 이거는 제품에 있는 가치를 담아서 전달하라는 거지 물건을 팔고 돈만 받으라는 얘기가 아니에요. ผมบอกให้เอาคุณค่ามูลค่าคุณค่าของ Atomy เนี่ยที่อยู่ในสินค้าไปส่งต่อให้เขาไม่ได้หมายความว่าให้เอาสินค้าไปขายเพื่อเอาเงินกลับมานะครับ 그리고 상담을 매일매일 하는 거를 여러분이 스스로 체크를 하셔야 돼요. แล้วก็ทุกคนเนี่ยต้องเช็คกับตัวเองทุกวันเลยว่าวันนี้เราปรึกษากับสปอนเซอร์ของเราบ้างหรือยัง 매일매일 상담하는 것 플러스 정기적으로 한 번씩은 여러분의 계보도와 이 에이콰 체크를 하고 있다고 하는 것을 들고 가서 성공한 스폰서하고 대면해서 상담을 하셔야 돼요. แล้วหลังจากที่เราปรึกษาหารือในทุกวันแล้วเนี่ยนอกเหนือจากนั้นเรายังต้องมีการนำผังองค์กรของเราแล้วก็ตัวเช็คลิสต์8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จของเราเนี่ยไปคุยกับสปอนเซอร์ที่เขาประสบความสำเร็จด้วยไปบอกเขาว่าตอนนี้เรากำลังทำอยู่ทุกวัน 그리고 여러분이 이 신뢰 쌓기라고 하는 이 8번째 이 습관은 사람을 만날 때마다 여러분이 웃고 미소 짓고 친절하게 하고
여러분의 태도를 사람들한테 신뢰를 쌓아가는 것을 습관하셔야 돼요. แล้วก็ข้อที่ 8 ที่เป็นการสร้างความเชื่อมั่นเนี่ยมันจะต้องเกิดจากตัวเราเวลาเราออกไปเจอคนเราจะต้องไปด้วยรอยยิ้มต้องไปด้วยความใจดีท่าทีของเราเนี่ยคือสิ่งที่จะทำให้เราสามารถสั่งสมความเชื่อมั่นขึ้นไปได้ 결국에 이 사업의 핵심은 사람이에요. สุดท้ายแล้วปัจจัยสำคัญของธุรกิจนี้ก็คือคนครับ 여러분이 말도 조심하고 เราต้องระวังคำพูด 그리고 제품을 얘기할 때도 진정성으로 얘기하고 เวลาเราพูดถึงสินค้าก็ต้องพูดอย่างจริงใจ 내 이익만 챙기려고 하지 말고 상대방의 이익을 생각하는 여러분들이 그 신뢰 쌓기가 여러분들이 결국에는 여러분의 자산이 쌓이는 거예요. เราจะต้องไม่พูดถึงแค่ผลประโยชน์ของเราแต่เราต้องมองถึงผลประโยชน์ของเขาและถ้าเราพูดแบบนี้ไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วความเชื่อใจมันจะกลายเป็นทรัพย์สมบัติของเราครับ 그래서 여러분들이 8가지를 내가 매일매일 했는지 안 했는지를 체크하는 게 에이콰 체크리스트예요. ดังนั้น8ข้อเช็คลิสต์เนี่ยมันก็คือการเช็คว่าเราได้ทำทุกอย่างที่พูดไป8อย่างเนี่ยในทุกๆวันอยู่หรือเปล่า 여러분이 특별한 걸 하라는 게 아니고 이 8가지를 하든 안 하든 매일매일 체크해서 습관화하라는 거예요. ไม่ได้ให้ทุกคนเนี่ยทำอะไรที่พิเศษไปกว่านี้เลยครับแค่ให้ทุกคนเช็คว่าเราเนี่ยได้ฝึกสร้างนิสัยแบบนี้ทุกวันอยู่หรือเปล่า 미루지 말고 당장 오늘부터 ไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่งแล้วให้เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ 여러분이 오늘 안 했더라도 X해도 상관없어요. ต่อให้วันนี้ทุกคนเนี่ยทำไม่ได้แล้วเป็นตัว X ก็คือเราไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไร 하는 게 중요한 거예요. ที่สำคัญคือเราได้ทำ 그리고 저도 마찬가지예요. 이거를 X와 공표를 하면서 매일매일 공표로 늘리는 거 그게 여러분들이 차근차근 여러분이 임페리얼로 가는 길인 거예요. ซึ่งเส้นทางที่เราจะเดินทางไปสู่ Imperial ค่อยๆไปทีละขั้นทีละขั้นมันก็คือการที่ตัวจากที่ตัว X ที่เราไม่เคยได้ทำกลายเป็นตัววงกลมแล้วสั่งสมไปเรื่อยๆนั่นแหละครับจะพาเราไปสู่ Imperial 자, 여러분이 지금까지 배운 성공의 8단계가 여러분을 성공으로 안내하는 지도예요. และ8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จที่เราเรียนมาจนถึงตอนนี้เนี่ยก็คือแผนที่ที่จะพาทุกคนไปสู่ความสำเร็จครับ 그런데 에이콰는 여러분들이 그 열쇠를 열 황금 열쇠라고. ส่วน8ข้อเนี่ยมันคือกุญแจที่จะเปิดประตูความสำเร็จนั้น 그래서 여러분들이 이 에이콰를 여러분들이 그냥 적극적으로 진행하면서 습관화하는 거. 아주 작은 여러분의 그 변화가 여러분이 성공의 길로 안내된다는 거예요. ดังนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยฝึก8ข้อให้เป็นนิสัยครับแล้วเราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเราแล้วมันจะพาเราไปสู่เส้นทางความสำเร็จครับ 여러분이 그렇게만 한다면 여러분이 애터미의 마케팅 플랜, 애터미라는 회사가 여러분들을 모두 성공자의 길로 만들 거란 말이에요. แค่ทุกคนทำแบบนั้นให้เป็นนิสัยได้เนี่ยบริษัทของเราก็จะใช้แผนการตลาดแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปสู่เส้นทางความสำเร็จได้ 여러분이 10만 불씩 매달 현금으로 들어오는 그 삶이 여러분의 일생에서 내한테 벌어진다면 여러분은 진짜 내 후세들이 안전하게 살아갈 수 있는 한 나무를 심는 거하고 똑같은 거예요. ซึ่งการที่เราทำให้ชีวิตของเราเนี่ยกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่มีรายได้เข้ามาทุกเดือนละ3 ล้านบาทเนี่ยมันจะส่งผลให้เราทำให้ลูกหลานของเราในอนาคตเขาปลอดภัยแล้วก็ใช้ชีวิตได้มันเหมือนกับการที่เราปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งไว้ให้พวกเขา 자, 워렌 버핏이 얘기했습니다. 누군가 오늘 그늘에서 쉴 수 있는 건 누군가 언젠가 나무를 심었기 때문이다 이렇게 얘기했죠. วอร์เรน บัฟเฟตต์ครับเคยพูดไว้ว่าการที่ใครบางคนมีโอกาสได้พักผ่อนใต้ร่มเงาในวันนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่ามีใครบางคนได้ปลูกต้นไม้ไว้เมื่อนานมาแล้วครับ 여러분이 애터미를 이해하고 성공의 8단계 순서대로 애터미를 진행하면서 에이콰를 실천하면 그 작은 실천이 여러분뿐만이 아니고 여러분 자녀나 여러분 손자들이 이 AI 시대에 뭐를 할지 모르는 시대에 여러분이 그 안전핀을 여러분이 만들어내는 비즈니스예요. ซึ่งถ้าเราเข้าใจในธุรกิจอะโทมี่แล้วเราทำธุรกิจไปตาม8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จได้เช็คลิสต์8ข้อของเราทุกวันแล้วเนี่ยสิ่งเล็กๆเหล่านี้จะทำส่งผลไปถึงลูกหลานของเราที่จะทำให้เขาอยู่รอดปลอดภัยได้ในยุคที่แทบจะไม่มีอะไรให้ทำ 자, 애터미는 진짜 이제 무한대로 성장하고 있는 회사예요. ตอนนี้อะโทมี่ครับเป็นบริษัทที่กำลังเติบโตอย่างไม่มีขีดจำกัด 매년 해외 법인이 계속 생겨날 것이고 แล้วในทุกๆปีใหม่เนี่ยก็จะมีสาขาใหม่ๆเกิดขึ้น 2030년에 연매출 10조를 목표로 하고 있고
ซึ่งในปี 2030 เนี่ยเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะทำยอดขายให้ได้ 300 ล้านบาทครับ 전 세계 네트워크 마케팅에 1등 하는 거를 목표로 하고 있어요. เราตั้งเป้าหมายว่าจะกลายเป็นอันดับหนึ่งจากทั่วโลกครับ 자, 그런데 지금 태국이 10년 동안 준비를 다 끝내놨어. ตอนนี้เนี่ยที่ประเทศไทยเราได้เตรียมพื้นฐานทุกอย่างมาพร้อมแล้วตลอด 8 ปี 9 ปีที่ผ่านมา 이 태국이 지금의 매출을 할 수 있는 상황이 아니에요. จริงๆ ตอนนี้เนี่ยประเทศไทยสามารถทำยอดขายให้ได้มากกว่านี้ได้ครับ 근데 지금 현재 리더스 클럽이 한 명이야. แต่ในความเป็นจริง ตอนนี้มีลีดเดอร์ขับอยู่แค่คนเดียว 그럼 여기 모든 분들이 지금 여러분들이 지금부터 출발하면 누가 1번 임페리얼이 될지 아무도 몰라. ซึ่งถ้าเราเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไม่มีใครรู้อนาคตครับว่าใครจะได้เป็น Imperial เบอร์ 1ของประเทศไทย 오케이. 자, 내가 애터미 타일랜드 1번 임페리얼이 되겠다. ขอดูมือคนที่จะเป็น Imperial เบอร์ 1ของประเทศไทยครับ 된다니까. มันเป็นไปได้จริงๆนะครับ 저도 그냥 직장 생활 하던 사람이 지금 내년에 임페리얼 간다고 하잖아요. ผมเองก็เคยเป็นพนักงานบริษัทธรรมดาแต่บอกแล้วใช่ไหมครับว่าปีหน้าผมจะขึ้นเป็น Imperial 애터미 사업의 핵심은 능력이 아니고 끈기에 끈기. ความปัจจัยสำคัญในธุรกิจอะโทมี่เนี่ยไม่ใช่ความสามารถแต่เป็นความอดทนครับ Never give up. ไม่ยอมแพ้ 근데 뭐를 하면서 never give up이냐? 성공의 8단계 순서대로 A과를 실천하면서 습관화하면서 버티는 거예요. และสิ่งที่จะทำให้เราไม่ยอมแพ้คืออะไร ก็คือการที่เราทำตาม 8 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จ ฝึกนิสัย 8 คอครับ 오케이? 자, 애터미 타일랜드가 제가 볼 때는 올해부터 완전히 비상을 할 것 같아요. ผมว่าอะโทมี่ประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะครับจะเริ่มเข้าสู่จุดที่ก้าวกระโดดแล้วครับ 여러분이 그 타이밍을 놓치시면 안 돼요. และทุกคนห้ามพลาดไทมิ่งนั้นเด็ดขาด 지금까지 여러분들이 10년 동안 수많은 사람들이 왔다 갔다 했지만 아직까지 버티고 있는 여러분들은 모두 1번 임페리얼이 될 수 있는 기회가 여러분 주어진 거예요. ตอนนี้เนี่ยทุกคนที่อยู่ในธุรกิจอะโทมี่ได้เจอคนมากหน้าหลายตาที่เข้ามาแล้วก็ออกไป แต่ทุกคนยังอยู่แสดงว่าทุกคนมีโอกาสที่จะได้ขึ้นเป็น Imperial เบอร์ 1ของไทยได้ครับ 오케이? 여러분들은 지금 태풍의 길목에 서 있는 거예요. 태풍의 길목. ตอนนี้เนี่ยทุกคนกำลังยืนอยู่ในซอยที่กำลังจะเจอพายุครับ 여러분 중국에 있는 샤오미의 창업자 레이준이 태풍의 길목에 있으면 돼지도 날아오른대. เขาบอกว่าที่จีนนะครับมีคนคนหนึ่งที่เขียนหนังสือไว้แล้วเขาบอกว่าเวลาหมูเนี่ยเดินผ่านซอยตรงนั้นเนี่ยเป็นหมูก็สามารถปิวได้เหมือนกัน 이 애터미를 제대로 만난 여러분들은 이 태풍의 길목에 서면 여러분들의 능력이나 조건하고 아무 상관없이 임페리얼이 될 수 있단 말이에요. ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยมายืนในซอยนั้นเหมือนกันได้มาเจออะโทมี่เหมือนกัน ต่อให้เราเนี่ยไม่มีความสามารถหรือไม่ได้เรียนสูง เราก็สามารถสำเร็จได้ทุกคน 오케이? 자, 나는 임페리얼이다. 3번 외치고 끝내겠습니다. 여러분들이 1호 임페리얼을 꿈꾸면서 임페리얼을 외치시기 바랍니다. 오케이? ขอให้ทุกคนนะครับตะโกนคำว่าฉันคือ Imperial นะครับ3 ครั้งดังๆ โดย 제가 ที่ 선창하겠습니다. เราคิดว่า 나는 1호 임페리얼이다. 다 알아들은 거예요? 오케이, 여러분은 다 임페리얼이 됐어요. 다음번에 꼭 임페리얼 되는 모습으로 뵙도록 하겠습니다. โอเค ตอนนี้ทุกคนเป็น Imperial หมดแล้วนะครับคราวหน้าขอให้กลับมาเจอกันในการที่เป็น Imperial ทุกคนนะครับ